อาริฟีนโซครับก็เป็นทำงานกลุ่มที่ติดตามเฝ้าระวังเรื่องโครงการพัฒนาของรัฐที่กระทบกับชุมชนและก็สิ่งแวดล้อมครับก็ถ้าดูในช่วงตลอดที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่านโยบายของรัฐไทยเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญไม่ได้ให้ความน้ำหนักต่อเรื่องการปกป้องทรัพยากรธรรมชาติการโครงการพัฒนาที่จะลงมาเนี่ยรัฐมองเห็นแค่เพียงกำไรก็ต้นทุนแค่นั้นโดยไม่ได้คำนึงถึงชีวิตผู้คนฐานทรัพยากรธรรมชาติยิ่งช่วงหลังรัฐประหารปี57เป็นต้นมาเนี่ยยิ่งหนักเราคิดว่าคาร์บอนเครดิตเนี่ยมันก็เป็นนโยบายหนึ่งที่แบบพยายามที่จะเพิ่มพื้นที่สีเขียวใช่ไหมแต่เราคิดว่าสิ่งที่รัฐต้องทำควบคู่กันไปด้วยก็คือการลดเงื่อนไขที่จะทำให้ปัญหาโลกร้อนเพิ่มยิ่งขึ้นถึงแม้พออีกปัจจัยหนึ่งคือพอทำพื้นที่สีเขียวเนี่ยมันมีเคสไปทับซ้อนกับที่ดินทำกินของชาวบ้านแล้วก็เราไม่เชื่อมั่นว่าภายใต้โครงสร้างรัฐแบบปัจจุบันเนี่ยที่ผูกขาดรวมศูนย์เข้าสู่ส่วนกลางเขาไม่เห็นผู้คนอยู่แล้วการไปขีดทำคาร์บอนเครดิตโดยไม่การศึกษาเนี่ยแทบจะเราไม่เชื่อมั่นเลยว่ามันจะทำได้ดีดังนั้นมีผลกระทบต่อชุมชนเนี่ยค่อนข้างสูงระยะปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คิดว่าคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะว่าเป็นปัญหาโลกร้อนมันกระทบกับชีวิตยังไงแต่สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนคนเริ่มพูดถึงเช่นน้ำท่วมเมื่อปลายปีที่ผ่านมาหรือว่าทะเลเนี่ยที่แบบชาวประมงพื้นบ้านที่เดิมทีเนี่ยริมชายหาดเขาก็ทำประมงได้แล้วใช่ไหมเวียงแหแต่พอช่วงหลังเนี่ยปลาเริ่มน้อยลงอาจจะด้วยพอเราศึกษาอุณหภูมิน้ำทะเลเนี่ยมันร้อนมากขึ้นทำให้ปลาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ชายฝั่งแล้วอันนี้เขาก็เริ่มพูดถึงกันแล้วถ้ากลุ่มที่เคลื่อนไหวเนี่ยเขาก็จะเข้าใจแล้วว่าสถานการณ์มันเกิดจากด้วยฝีมือมนุษย์ด้วยการบริหารจัดการสังคมของมนุษย์ที่มีปัญหาทำให้เกิดโลกร้อนอย่างเงี้ยแต่ในส่วนของถ้าคนที่ไม่ได้ติดตามสถานการณ์เนี่ยเขาก็อาจจะเห็นภาพแค่เพียงว่าโลกอุณหภูมิฤดูกาลเนี่ยไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วก็อาจจะไม่ได้รู้ที่มาที่ไปชัดเจนมากนักก็ช่วงหลังก็มีกลุ่มที่เริ่มติดตามสนใจเรื่องสถานการณ์สิ่งแวดล้อมก็มีการแบบเกิดขึ้นแบบมันอาจจะเป็นเทรนด์ด้วยก็คนก็สนใจมากขึ้นอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันพอรัฐมันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีประชาธิปไตยไม่ได้เห็นหัวคนให้มีส่วนร่วมอยู่แล้วเนี่ยดังนั้นสิ่งที่ต้องแก้คือต้องปฏิรูปให้ประเทศเนี่ยมันมีทิศทางที่ดีขึ้นคือมันต้องรับฟังคนแล้วก็พอมันเป็นอย่างเงี้ยคนก็เห็นแล้วว่าระบบมันเป็นอย่างเงี้ยคนก็ไม่เชื่อมั่นแต่ถ้าระบบมันเปลี่ยนคนเชื่อมั่นคนรู้สึกว่ามีส่วนร่วมเสนอแล้วสามารถมีข้อเสนอแล้วนำไปสู่การปฏิบัติเชิงนโยบายเชิงปฏิบัติได้มันก็ย่อมทำให้สถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้นก็มีกลุ่มคนที่เริ่มพูดถึงเรื่องเหล่านี้มากยิ่งขึ้นแต่ก็ยังเป็นคิดว่ายังไม่ได้มีพลังมากนำไปสู่การเคลื่อนไหวแต่มันก็มีแนวโน้มที่ดีว่ามีคนสนใจในประเด็นเหล่านี้มากขึ้นคิดว่าในขั้นแรกคือการให้ท้องถิ่นมีศักยภาพในการออกแบบนโยบายแล้วก็กฎหมายที่สอดคล้องกับท้องถิ่นได้แล้วก็รับฟังข้อเสนอของท้องถิ่นในการที่จะพัฒนาเพราะเรามองเห็นว่ามันพอรัฐมันผูกขาดใช่ไหมแหล่งทุนใหญ่เนี่ยมันก็ไปจับอำนาจรัฐพออำนาจรัฐปุ๊บมันก็ลงมาในสิ่งที่แบบทุนมองเห็นกำไรมองเห็นผลประโยชน์ที่เขาจะได้ดังนั้นทางออกคือถ้าท้องถิ่นกระจายอำนาจคนก็มีส่วนร่วมคนก็เห็นว่าอยากจะให้รู้สึกว่าเข้าถึงอำนาจได้ง่ายขึ้นมีแนวโน้มมีทิศทางนโยบายที่อยากจะให้เป็นเขาก็สามารถเสนอในระดับท้องถิ่นได้เลยแต่ท้องถิ่นในปัจจุบันเนี่ยมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้งั้นทางออกแรกก็คือท้องถิ่นต้องมีศักยภาพในการออกแบบส่วนข้อเสนอผมคิดว่าคนเนี่ยมีศักยภาพถ้าให้เวลาในการให้ข้อมูลให้คำปรึกษาแล้วก็หาทางออกได้คนย่อมยังมีไอเดียดีๆเสมออำนาจในการบริหารจัดการของรัฐนี่มันคือมันไม่ใช่แค่ผู้คนที่ต้องมีความตระหนักรู้ถ้าผู้คนตระหนักรู้แต่อำนาจรัฐไม่สามารถสนองสิ่งเหล่านี้ได้อำนาจรัฐมีแบบแผนของตัวเองแล้วนี่มันก็แก้ไม่ได้ถ้าอำนาจรัฐมีแบบแผนมีไอเดียที่สามารถจะจัดการปัญหาเรื่องโลกร้อนอะไรได้มันก็ทำให้มีพลังในการที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงได้มากกว่าเช่นถ้ามีโปรเจกต์ที่เรามองแล้วว่ามันทำลายทรัพยากรแน่นอนเราก็พยายามผลักดันให้ชุมชนท้องถิ่นออกมาเคลื่อนไหวเพื่อยกเลิกโครงการดังกล่าวเราคิดว่าคนที่อยู่กับป่าเนี่ยเขาไม่ได้มีส่วนทำลายป่าแน่นอนเขาดูแลรักษาเพราะว่าเขาต้องมีชีวิตอยู่กับป่าอยู่แล้วแล้วก็เคสเป็น10เคสในประเทศไทยมีปัญหาตลอดเพราะรัฐจะประกาศพื้นที่อุทยานพื้นที่ป่าสงวนว่ามรดกโลกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารัฐไม่ได้ทำการศึกษาที่ดีว่าถามว่าคนทุกคนก็จะต้องการอนุรักษ์ป่าอยู่แล้วแต่การที่มาแบบจากบนลงล่างแล้วก็ทำแบบรวบรัดเพื่อจะให้เสร็จเพื่อให้ตอบโจทย์นโยบายเพื่อไปบอกโลกว่าประเทศไทยเนี่ยกรีนนะแต่ในทางกลับกันเนี่ยโครงการที่ทำลายสิ่งแวดล้อมเยอะๆไปหมดรัฐไม่ได้จัดการแต่พอในส่วนนี้คิดว่าชุมชนต้องการอยู่แล้วต้องการให้
รักษาผืนป่าขยายผืนป่ามากยิ่งขึ้นแต่ถ้ามีชุมชนที่เขาอยู่เดิมมาเป็นแบบ100 ปีอย่างเงี้ยมันก็ต้องบริหารจัดการต้องค่อยๆเป็นค่อยไปต้องจัดสรรต้องศึกษาให้ดูว่าเขตแดนของชุมชนที่ทำมาหากินเดิมแค่ไหนป่าดิบมันอยู่แค่ไหนนี่ต้องใช้เวลาไม่ใช่กระบวนการเร่งรัดแหละจะให้ผ่านไงนี่ทำไม่ได้ส่วนตัวกฎหมายของรัฐไทยตอนเนี้ยมันให้ทำได้แบบมันแค่ประกาศประชุมครม.มติครม.มันก็ประกาศได้เลยทั้งที่มันควรศึกษาให้มากกว่านี้ให้ท้องถิ่นมีส่วนร่วมมากกว่านี้ต้องร่วมกันทุกกลุ่มอ่ะแต่พอสังคมไทยเนี่ยมันระบบราชการแบบนี้การบริหารมันก็เอาแบบคนที่มีอำนาจเป็นศูนย์กลางมากกว่าก็เขาก็เอาประกอบฉากพอเขาทำเวทีเขาก็มีทุกกลุ่มนะมีเยาวชนมีสตรีมีคนชรามีครบแต่สิ่งที่เขาทำก็คือจัดทำอยู่แล้วไม่ใช่แบบออกแบบกระบวนการให้คนมีส่วนร่วมจริงๆค่อยเป็นค่อยไปให้การศึกษาให้ข้อมูลไม่คิดว่าคนก็มันรักชุมชนรักท้องถิ่นรักโลกอยู่แล้วนะคิดว่าการรักชุมชนท้องถิ่นคือการรักโลกอยู่แล้วคนก็อยากให้อนาคตของลูกหลานเนี่ยมีชีวิตเป็นอยู่ที่ดีมันก็เป็นโอกาสที่แบบให้เห็นการข้อท้าทายคิดว่ามันบางทีคนก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เชื่อมโยงกับโครงสร้างรัฐเท่าไหร่มันก็เป็นข้อท้าทายที่คิดว่าแต่ก็เป็นโอกาสในที่เดียวกันนะที่เราแบบคนก็พูดคุยประเด็นนี้แต่ก็คนที่เคลื่อนไหวเนี่ยก็มีโอกาสในการสื่อสารว่ามันเชื่อมโยงกับระบบของสังคมยังไงเพราะว่าเป็นทั้งโอกาสก็ข้อท้าทายพอรัฐถ้าภาคประชาสังคมมันตื่นตัวมันเชื่อมร้อยกันได้มันเชื่อมประสานระหว่างภูมิภาคกันได้เนี่ยบนข้อถกเถียงเรื่องโลกร้อนเนี่ยมันก็น่าจะสร้างพลังการเปลี่ยนแปลงในอนาคตได้นี่ก็เป็นโอกาสเราคิดว่าเพราะเราดูหลายพื้นที่ในประเทศไทยหลายภูมิภาคเขาคุยในประเด็นเดียวกันอาจจะเฉดไม่เหมือนกันแต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นว่าในอนาคตมันก็ต่อยอดพัฒนาการได้